วัสดีฮะทุกคนพวกผมกลับมาแล้วแล้วจินายไปไหนมาอ๋อผมไปประเทศอังกฤษมานะฮะนายอะไรนะแกทุกคนฉันเองแอนตามที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปใช่ฉันไปประเทศอังกฤษมาแล้วฉันก็มีเรื่องเล่ามาให้เต็มเลยแต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้จะไม่ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ประเทศอังกฤษนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวไปโอเคเข้าเรื่องปกติแล้วเนี่ยเวลาไปเที่ยวที่ไหนฉันจะไปกับครอบครัวตลอดแต่ว่าครั้งนี้ได้ไปกับคนอื่นๆกับคุณครูเป็นครั้งแรกมันก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะใช่มันรู้สึกเกรงมากๆเลยรอบที่จะได้ขึ้นเครื่องคือตอนเที่ยงครึ่งและในระหว่างที่รอขึ้นเครื่องคุณครูให้นักเรียนไปซื้อของกินในสนามบินได้และฉันกับเพื่อนๆทำอะไรกันนะหรอนั่งเฝ้าของก็พวกเราไม่รู้นี่ว่าจะไปซื้ออะไรนะฉันมองว่าขึ้นเครื่องไม่นานเขาก็จะเสิร์ฟอาหารแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อของกินรองท้องและอย่าทำตามที่ฉันทำเลยนะอย่างน้อยควรซื้ออะไรมากินรองท้องไว้หน่อยบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างและใช่เครื่องโดนดีเลย์และ12 ชั่วโมงต่อมาพวกเราก็มาถึงประเทศอังกฤษโดยสวัสดิภาพแล้วแต่พอถึงนู่นก็มืดแล้วหลังจากที่พวกเราไปเอากระเป๋าเสร็จแล้วออกมาปุ๊บฉันก็โดนลมเย็นพัดเข้าหน้าเต็มๆเลยแล้วมันเย็นมากๆเย็นจนขาสั่นเลยอากาศมันคนละอย่างกับประเทศไทยเลยจากนั้นเราก็นั่งรถไปโรงเรียนประจำที่เราจะไปพักกันขอย้ำนะว่ามันเป็นค่ายพวกเรามาถึงโรงเรียนประจำตอนเที่ยงคืนฉันกับรูเมทก็เลยนอนสลบกันบนเตียงเช้าวันต่อมาฉันตื่นเช้าก็เลยตัดสินใจที่จะเดินสำรวจบ้านหน่อยจากนั้นฉันก็ได้รู้จักกับไดอาน่าไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขานะเขาอธิบายอะไรหลายๆอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับค่ายนี้อย่างพี่สตาฟเวลากิจกรรมต่างๆเวลากินข้าวอะไรสำคัญอย่างนั้นช่วยได้มากๆเลยขอบคุณมากโอเคพูดถึงที่ได้ไปเที่ยวบ้านดีกว่าทุกวันอังคารพุธเสาร์และอาทิตย์จะได้ไปเที่ยวนอกโรงเรียนกันอังคารแรกเฮสติงพี่สตาฟพาเราไปที่หอศิลป์ในเมืองเฮสติงเพื่อไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับประวัติศิลปะของประเทศอังกฤษฉันได้ไปหอศิลป์ที่นู่นแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยดูสิเขามีของเล่นให้เด็กเล่นด้วยฉันกับเพื่อนๆก็เลยไปเล่นขำๆกันอืมช่วยส่งน้ำตาลมาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะและในระหว่างที่เดินตามพี่สตาฟไปฉันก็ได้เจอกับดอกเดนเดเลออนด้วยถ้าใครไม่รู้ว่าดอกเดนเดเลออนหน้าตาเป็นไงมันเป็นดอกไม้สีเหลืองที่สักพักจะกลายเป็นดอกไม้ปุยๆสีขาวที่เป่าได้ เก็ตไหมที่เห็นตามการ์ตูนนะไม่หรอโอเคเพื่อนๆอาจจะไม่รู้กันแต่ดอกแดนเดเลออนเป็นดอกไม้โปรดของฉันเลยและการที่ได้เจอดอกแดนเดเลออนมันทำให้ฉันดีใจมากๆแค่อยากเพิ่มดีเทลนี้นะต่อมาเหล่าพี่สตาฟก็พาไปห้างเฮสติงและปล่อยให้เรามีเวลาไปซื้อของกันตอนนั้นฉันพกแค่15 ปอนด์ก็เลยไม่ได้กะจะซื้ออะไรมากฉันก็เดินดูร้านแถวๆนั้นไปมาซื้อของนิดหน่อยแต่พอฉันเดินเข้าไปร้านของเล่นนี่แหละและทายสิว่าฉันเจออะไรของเล่นที่วางแผนซื้อไว้8 เดือนมีขายอยู่ที่ร้านนั้นด้วยแถมมีของที่ไม่มีขายในไทยอีกโอ้ my gosh ฉันต้องซื้อมันมาให้ได้แต่ตอนนั้นฉันเหลือแค่7 ปอนด์แล้วของเล่นมัน11 ปอนด์ก็เลยอดซื้อถึงมันจะมีของราคา5 ปอนด์ก็เถิดแต่มันไม่ใช่ของที่ฉันเล็งไว้ฉันจะกลับมาหาพวกนายแน่ๆรอก่อนนะ Come on, everyone, time to go! พอฉันไปบอกคุณครูเรื่องที่รองเท้าพังคุณครูคนนึงก็บอกให้ไปซื้อรองเท้าใหม่ตอนที่เราไปลอนดอนวันพรุ่งนี้เพราะว่าฉันต้องซื้อจริงๆและเนื่องจากไดอาน่ามีรองเท้ามา2 คู่เขาก็เลยให้ฉันยืมใช้ไปก่อนคู่นึงเพราะว่าบังเอิญเหลือเกินเขาก็ใส่รองเท้าไซส์เดียวกันกับฉันไดอาน่าฉันจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยขอบคุณจริงๆหลังจากที่เราได้ออกจากโรงเรียนแต่เช้าแล้วเราก็ได้รู้ว่าลอนดอนมันไกลถึงต้องนั่งรถไฟเลยเราจะได้นั่งรถไฟกันละแล้วเวลานั่งรถไฟฉันจะขอนั่งข้างหน้าต่างตลอดเลยเพราะว่าฉันชอบนั่งดูวิวตอนไปสถานที่ใหม่ๆแล้วบอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นั่นดีมากๆเจอฝูงแกะและเมืองเล็กๆเต็มไปหมดเลยแล้วฉันก็ได้ถ่ายคลิปมันนิดนึงด้วยเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆเลยพ
อถึงลอนดอนได้ไม่นานจู่ๆลมก็แรงมากๆพร้อมกับฝนด้วยอยากบอกมากๆเลยว่าวันนั้นลมมันแรงมากๆแรงถึงขั้นเกือบพาบินไปแล้วอ่ะล่มพังเลยอ่ะแต่ไม่ต้องห่วงพวกเราโอเคล่มโอเคเดินไปสักพักพี่สตาฟก็ให้เวลาพวกเราไปซื้อของฉันก็เลยเอาเวลานั้นเดินไปซื้อรองเท้าใหม่แล้วก็เอารองเท้าที่ฉันยืมแดนหน้าไปคืนเขาขอบคุณอีกรอบนะเสาร์แรกไปที่เมืองลายวันที่ไปเมืองลายเป็นวันที่เหนื่อยมากๆพวกเขาพาทุกคนเดินรอบเมือง2 รอบถึงแม้เมืองลายจะเป็นเมืองเล็กๆก็เถอะแต่มันก็เหนื่อยอยู่ดีแล้วแหละคุ้มกับวิวไหมคุ้มแต่เหนื่อยเผื่อใครอยากรู้นะว่าเมืองลายหน้าตาเป็นไงเมืองลายจะเป็นเมืองสไตล์โบราณสวยๆซึ่งก็ดูดีมากๆเลยและฉันถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยและในระหว่างที่เดินกลับจุดนัดพบก็มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นพวกเราลงจากกลุ่มโชคดีที่อยู่ไม่ไกลจากกลุ่มคุณครูมากก็เลยกลับได้ทันเวลาโล่งอกหน่อยแต่ยังไงเรื่องหลงก็ยังไม่จบตอนที่พี่สตาร์ปล่อยฟรีไทม์ฉันกลับไม่ถูกกลายเป็นว่าฉันอ้อมไปทางไกลแทนที่จะใช้ทางสั้นเยี่ยมเลยแต่ยังไงก็กลับทันอยู่แทบไม่ทันวันอาทิตย์แรกพวกเราไปไบรตันกันแต่ว่าไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเล่าเลยแฮะพูดง่ายๆพวกเราไปวิววิ่งทาวเวอร์ที่มันจะขึ้นสูงๆแล้วเราจะได้เห็นวิวเมืองไบรตันได้ดีๆแล้วก็เราไปสวนสนุกไบรตันพีเอร์ที่เป็นสวนสนุกใหญ่มากๆโดยรวมก็เจ๋งดีส่วนสัปดาห์ที่เหลือก็จะเริ่มวนแล้ววันอังคารไปเฮสติงส์วันพุธไปลอนดอนวันอาทิตย์ไปไบรตันนั่นแหละอ๋อใช่ฉันได้กลับไปที่ร้านของเล่นที่เฮสติงส์ทุกคนน่าจะเดาได้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นฉันรีบไปที่ร้านของเล่นครั้งนี้แล้วและรีบไปโซนของเล่นที่อยากซื้อแต่ครั้งนี้มีสินค้ามาเพิ่มด้วยว้าวก็เลยซื้อมาด้วยซะเลยดูไม่แปลกเลยตอนที่ขนกลับโรงเรียนประจำEd what you got there a smoothie แอนที่นายบอกว่าไปประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือไปค่ายที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมแล้วได้ไปทำอะไรที่ค่ายบ้างล่ะคงต้องไว้คลิปหน้าแล้วล่ะเฮ้ยไงทุกคนแอนอีกแล้วนะก็พอกลับมาจากอังกฤษก็คือช่วงสงกรานต์พอดีก็เลยอดเล่นสงกรานต์ซะงั้นโดยรวมแล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยที่ได้ไปประเทศอังกฤษแต่ยังไงก็คิดถึงที่ไทยอยู่ดีนะโหแล้วนี่คลิป8 นาทีเลยเหรอโอ้โหเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยทำในตอนนี้นะแล้วก็ตอนนี้มี2คลิปวิดีโอที่กำลังทำอยู่นะวู้เดี๋ยวคลิปก็จะมาไม่ช้าก็ไม่นานนี้แหละก็รอติดตามชมกันได้เลยแล้วก็ทางนี้แอนขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกัน